สามีของเพื่อนสนิทซื้อกางเกงฉลามยกสะโพกให้ฉันใส่ดีมากจริงๆออกแบบเป็นกระโปรงสั้น2 ชิ้นปลอมดึงเบาๆพุงใหญ่หายไปก้นใหญ่แค่ไหนก็คลุมได้หมดปิดบังเนื้อส่วนเกินและทำให้ดูผอมจริงๆการออกแบบเอวสูงช่วยเสริมเส้นรอบเอวเพิ่มเอฟเฟกต์ภาพ5 เซนติเมตรทันทีเนื้อผ้าไอซิลหนา 0.1 มิลลิเมตรบางกว่ากระดาษแต่ยังยืดหยุ่นมากใส่แล้วไร้รอยต่ออย่างแนบเนียนสบายเหมือนไม่ได้ใส่อะไรยิ่งเหงื่อออกมันยิ่งเย็นเป้ากางเกงมีรูระบายอากาศรูปทรงรังผึ้ง1200รูดูดซับความชื้นระบายอากาศเย็นสบายสายรัดหน้าท้องรูปตัว X ที่เอวสูงขึ้น8 เซนติเมตรไม่ม้วนหรือรัดเอวมีผลในการกระชับหน้าท้องเล็กๆได้ดีไม่ติดขนไม่เป็นขุยไม่ซีดจางใส่ได้ทุกสถานการณ์ด้วยความมั่นใจและมีเสน่ห์ไม่ว่าจะจับคู่กับเสื้อเชิ้ตเสื้อยืดหรือเสื้อแจ็คเก็ตก็ดูดีได้ง่ายๆรีบคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อเลย